วัสดีครับทุกคนครับสิ่งนี้คือเป็นยานพาหนะของทีมงานในสตูเรานั่นแหละอยู่ดีเครื่องมันก็ดับครับผมใช้มาปีครึ่งแล้วมันเพิ่งมีปัญหาครั้งแรกกับการเดินทางของผมคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาที่เราซื้อมากับจำนวนกิโลที่คุณใส่เข้าไปอะในรีโมทมีบอกไหมว่าขับกี่กิโลแล้วอะไม่มีอ่ะผมจำได้ว่ามันมีจริงเหรอ 1,372 กิโลเมตรเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ 1,300 กว่ากิโลแล้วอะก็เปรียบเทียบกับระยะกิโลที่ใช้แล้วก็คือถูกต้องแล้วแหละที่มันต้องพังผมก็เลยแบบอะไรพังวะถ้าเป็นแบตเตอรี่ผมก็อาจจะพอซ่อมได้นะเพราะว่าช่วงนี้ฝึกทำแบตเตอรี่อยู่ใช่ไหมก็เนี่ยก็เป็นที่มาของ IG Story ที่คุณโพสต์นั่นแหละครับคุณเรียกช่างแบตมาซ่อมนะครับผมก็เลยแกะแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็เจอกับสิ่งนี้ครับเฮ้ยเราพอจะเข้าใจแล้วว่ามันทำงานยังไงมันทำงานโดยการที่มีแบตเตอรี่หลายๆเซลล์มาติดกันแล้วก็มีตัวควบคุมตัวหนึ่งไอตัววงจรข้างบนเนี่ยเรียกว่า BMS Battery Management System ถ้าไม่มีอันเนี้ยเวลาคุณชาร์จไฟตรงเข้าไปอ่ะมันอาจจะชาร์จลูกแรกแรงแล้วพอมันไปถึงลูกหลังๆมันอาจจะเบามันทำให้เวลาไฟชาร์จเข้าไปมันไม่บาลานซ์ไงเพราะฉะนั้นถึงแม้แบตเตอรี่มันจะต่อกันก้อนเล็กก้อนนึงต่อกันกลายเป็นก้อนยาวแต่เวลาชาร์จเราก็ไม่ได้ชาร์จทีเดียวเป็นก้อนใหญ่เราต้องชาร์จก้อนย่อยตอนชาร์จก็ชาร์จทีละก้อนให้เต็มใช่ไหมแต่ตอนใช้ก็ใช้พร้อมกันใช่คือตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นที่แบตหรือเปล่าผมก็เลยทักไปหาไอ้คนที่ผมซื้อสเก็ตบอร์ดมานี่แหละแล้วเขาบอกว่าอาการนี้น่าจะแบตเสื่อมครับเราก็เลยแบตเสื่อมมาไหนขอลองวิชาซะหน่อยก็แกะแบตออกมาแล้วกะว่าถ้าเกิดมีมันสักก้อน2ก้อนข้างในที่พังนะผมก็จะเอาก้อน2ก้อนนั้นมาเปลี่ยนก็เลยแกะออกมาทุกก้อนเลยอันนี้คือหลังจากที่เอาแต่ละก้อนเอาออกมาวัดไฟเสร็จหมดแล้วนะปรากฏว่ามันตายไป2ชุดมั้ง2ใน10แค่2ใน10เสียมันก็ไม่สามารถวิ่งได้แล้วอย่างเงี้ยใช่มันก็วิ่งไม่เต็มแล้วประสิทธิภาพมันหายไปเยอะแล้วไงอันนี้ก็เลยเป็นแบตลูกเก่าของคุณนะครับที่ผมเปลี่ยน2อันนี้ไปละได้เป็นลูกนี้ปุ๊บผมก็ปิดเทปอย่างดีเลยนะจนกลายมาเป็นก้อนแบบนี้ก็ใส่ก้อนนี้ไปแหละแล้วก็ให้คุณลองเล่นแล้วมันเป็นไงมันก็ดับอยู่ดีแต่มันวิ่งได้นะมันก็เหมือนครั้งแรกไงที่ดับก็คือวิ่งได้ประมาณ500เมตรแล้วก็ดับก็เลยสันนิษฐานว่าสงสัยมันจะอาการหนักกว่านั้นแล้วว่ะผมก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่าผมสามารถซ่อมมันได้ก็เลยเราก็กล้าซื้อไอ้18650เนี่ยซื้อมา20ก้อนเลย18650ก็คือขนาดฐานอันนี้ขนาดฐานเนี้ยผมซื้อแบตรุ่นเนี้ยผมซื้อมา20ก้อนเลยอย่างแรกที่ผมทำก็คือผมเอามาวัดไฟก่อนเอาวัดไฟเพื่อให้ดูว่าแต่ละก้อนที่มันซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงวะฐานใหม่มาให้มีเก็บได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมก็เชื่อมได้ยังไงเอาไอ้อลูมิเนียมมาต่อกันนะใช่ไหมจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่อลูมิเนียมนะแผ่นที่อยู่บนแบตเตอรี่เนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นนิกเกิลมันจะนำไฟฟ้าได้ดีสำหรับแบบเนี้ยก็ปกติแล้วถ้าเกิดคนที่เขาไม่รู้เรื่องการที่เขาจะเชื่อมแบตเตอรี่เข้าด้วยกันเขาก็อาจจะเอาปัดกีตรงบนแบตเตอรี่แล้วก็สายไฟปัดกีไปที่อันหนึ่งใช่ปะซึ่งอย่างนั้นอันตรายมากเพราะว่าความร้อนจากหัวปัดกีพอมันลงไปในเคมีของแบตเตอรี่อาจจะเกิดความเสียหายต่อแบตเตอรี่ได้แบบนี้ที่ผมทำเขาเรียกว่า spot welding หรือว่าการเชื่อมเฉพาะจุดเล็กๆเลยก็การทำอย่างนั้นมันทำให้เหล็กหลอมละลายเข้าด้วยกันเลยโป๊ะแล้วก็ติดเลยติดเลยเชื่อมกันตลอดการเลยหลังจากรอบเนี้ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วนะว่าผมทำสำเร็จเพราะว่าผมเอาไปลองเสียบแล้วผมเอาไปลองเสียบกับที่ชาร์จอันเก่าแล้วมันก็ขึ้นสีแดงแล้วเว้ยแปลว่าไฟมันเข้าแล้วเสร็จปุ๊บผมก็เรียบร้อยชูนิ้วโป้งให้ตัวเองด้วยนะครับผมก็เอาไปใช้แล้วผมก็ทำร่วงพื้นครับ ไอตอนที่มันร่วงผมวางมันไว้ข้างบนครับมันไม่ใช่ที่ของมันนั่นแหละพอผมไปเล่นแรงๆมันก็หลุดออกมากระเด็นลงพื้นจนสายมันขาดพี่บอสต้องทำใหม่อีกอันนึงเนี่ยจะเห็นว่าสายไฟมันขาดเลยเว้ยประมาณ 3-4 เส้นผมก็เลยต้องลื้อนะครับแกะออกมาทำใหม่อีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้เป็นการแก้สายไฟแค่ 4-5 เส้นก็คือจะเร็วกว่ารอบที่แล้วเยอะก็เนี่ยก็ปัจจุบันใช้ได้แล้วเว้ยคลิปนี้นะครับเสียค่าอะไหล่ไปประมาณ1,000แต่ว่าคุณได้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าไปใช้ต่อเลยถ้างั้นเราก็ซ่อมมันได้เรื่อยๆใช่ไหมตราบใดที่ล้อหรืออะไหล่ล้ออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่พังถึงล้อพังก็วันนั้นผมอาจจะอยากรู้เรื่องล้อก็ได้ เราคิดว่าเราจะอัปเกรดอะไรไอตัวนี้มันอีกไหมเช่นทำให้แบตมันวิ่งนานขึ้นได้อีกไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันได้หมดเลยเว้ยแต่ว่าข้อจำกัดที่ตามมาก็คือว่าไอตัวเคสมันเคสแบตเตอรี่เนี่ยมันไซส์นี้ไงมันพอสำหรับถ่านจำนวนเท่านี้ใช่คือถ้าเกิดคุณสังเกตให้ดีรูปที่ผมถ่ายตอนแบตเตอรี่ที่ผมทำเนี่ยการวางแบตเตอรี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่การวางที่ปลอดภัยที่สุดนะการวางที่ปลอดภัยที่สุดมันควรจะมีพื้นที่ระหว่างเซลล์นิดนึงให้อากาศผ่านได้ระหว่างเซลล์เพื่อให้มันกระจายความร้อนตามหลักแล้วเขาจะต้องมีสเปเซอร์วางอันนึงแต่ว่า
อันเนี้ยเป็นแบบเดิมที่เขาทำมา ตอนที่ผมแกะมันมาซ่อมผมก็ต้องแบบคอนฟิกให้มันกลับไปเหมือนเดิมเป๊ะเลย เพื่อที่ว่าผมจะได้สามารถใช้กับบอร์ดเดิมทุกอย่างเดิมได้หมดเลย แต่ผมว่าอันนี้เป็นการศึกษาเรื่องรถไฟฟ้าเบื้องต้นได้ดีมากเลยนะ ก็คุณอยากได้แรงกว่านี้ป่ะผมอาจจะซื้อมอเตอร์รุ่นใหม่มาก็ได้นะ รีบไปไหน เป็นกำลังใจให้เมคเกอร์ทุกคนที่กำลังเริ่มต้นอยู่นะ ที่แบบอาจจะดูคลิปนี้รู้สึกว่าเฮ้ยท้อว่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวนะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกเดียวกันเว้ยกับที่ผมรู้สึกตอนที่ผมเริ่มซ่อมอะไรบางอย่างครั้งแรกในชีวิตมันก็รู้สึกประมาณนี้แหละหลักการที่เข้าใจง่ายสุดของทุกสกิลก็คือว่ามันประกอบด้วยสกิลเล็กๆมารวมกันเว้ยอย่างคลิปเนี้ยผมก็ได้ปริญญาบัตรเรื่องสกิลแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเกิดผมได้อีกสักใบ2ใบรวมสกิลกันอ่ะผมก็จะได้สกิลสเก็ตบอร์ดละอนาคตผมก็จะโตจากสเก็ตบอร์ดเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเครื่องบินไฟฟ้าเป็นจรวดไฟฟ้าข้ามจักรวาล ก็คือตอนเนี้ยไอ้สเก็ตบอร์ดตัวนี้มันวิ่งได้ประมาณ8กิโลจะทำให้มันวิ่งได้10กิโลมันก็น่าจะได้แหละแต่มันก็แค่จะหนักกว่านี้ ตอนนี้อาจจะ10กิโลแล้วก็ได้เพราะมันแบตใหม่เอี่ยมเลยตอนนี้อาจจะ10โลก็เอาไปลองดิ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจบไปด้วยการเทสด้วยกันว่าการที่เปลี่ยนแบตใหม่เนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้นะครับแบตเต็มนะครับผมเพิ่งชาร์จมาใหม่เลยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าวิ่งจนหมดเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับคือตอนนี้เลขสถิติเนี่ยมันบอกว่า1373กิโลเมตรนะครับผมไปวิ่งจนมันหมดเกลี้ยงเลยนะครับแบตตอนนี้คือตอนนี้ไม่สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้แล้วนะครับเล่นไม่ได้แล้วสรุปนะครับผมไปวิ่งเพิ่มมาเนี่ยมันได้ประมาณ13กิโลครับประมาณ13กิโลนะครับจาก8เนี่ยเพิ่มมาเป็น13อ่ะประมาณ5กิโลเลยนะครับกับการเปลี่ยนแบตครั้งนี้เวิร์กมาก